ำไหนคือนกลำไหนคือเครื่องบินอ่ะที่มีกีบอะ มองไม่เห็นอ่ะมันมีลมร้อนจริงด้วยมันช้อนขึ้นไปเลยตรงที่นกมันอยู่อะ